ที่ดูมอนิเตอร์ตอนนี้ยาวไปจนถึงแยกสันกลางเลยนะครับติดขัดเลยนะครับขาออกยังไงใช้ความระมัดระวังนะครับในข้อดูทูเอ็กซ์ทะเลอัลฟายูนิฟอร์มโฮเทลสตาร์ไฟฟ้าชลีครับโฮเทลสตาร์ไฟเอซีเอ็กโคทูโฟโรมิโอไมบราโวเอ็กโคทูโฟโรมิโอไมบราโวครับจูเลียตหนองโป่งท่ากว้างอำเภอสารพีเวลานี้ระดับ1ครับน้ำฝนไม่มีแรงลมขอบคุณมากครับเอ็กโคทูโฟโรมิโอไมบราโวหนองโป่งท่ากว้างสารพีฝนตกระดับ1ที่เขตเทศบาลเมืองเชียงใหม่ณเวลานี้นะครับฝนตกระดับ 4-5 แล้วนะครับตอนนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มคิดว่าน่าจะตกหนักนะครับถ้าเสียงดังไปอาจจะรบกวนสมาชิกต้องขออภัยครับตอนนี้ที่สถานีที่ออกอากาศอยู่ฝนตกหนักนะครับขอบคุณมากครับ UAU 73โฮเทลสตาร์ฟ้าชลี1759ใช้ชาลียูนิฟอร์มเทล่าแจ้งผ่านฝนตกบริเวณสนามกีฬาช้างเผือกระดับ5แล้วก็หยุดเป็นพัก73สแตนบายครับขอบคุณครับโฮเทลสตาร์ฟ้าชลียูนิฟอร์มเทล่าสนามกีฬาเทศบาลฝนตกระดับ5เช่นกันครับที่โฮเทลสตาร์ฟ้าชลีออกอากาศณเวลานี้ฝนตกระดับ5เช่นเดียวกันแรงมากครับทั้งฝนทั้งลม73ครับโฮเทลสตาร์ฟ้าชลี1800